สบายดีทุกคนวันนี้พบกับทีมงานพวกเราบีนสตูดิโอวันนี้พวกเราสิมาอัปเดตข่าวเมื่อวานนี้พายุเข้าที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยด้วยเนี่ยหุ้ยว่าเอาเมียเขาเป็นยังไงไปเบิ่งกันเลยไปเราถ่ายลงเมียนะครับเรียกแบบนี่ตอนดูเรื่องพวกไอ้ถ่ายตอนดู ถ่ายตอนแกนเลยเนาะทุกคนไงเดี๋ยวพวกเราไปตัดใหม่เรื่องทำสถานการณ์ไปทุกคนเดี๋ยวมือสถานการณ์ให้มึงสถานการณ์มึงก็บึ้งอยู่ไงมึงก็บึ้งจะได้ที่แหวเด็กก็ไปเปลี่ยนขาเราผมมีลมจอดผมยืนพมเลยครับเบิ่งเด้อโอ้มีเบียร์อีกกินเบียร์เนี่ยอ๋อแพ้แล้ว เฮ้ยลูกตะกลายไหวอยู่อ่ะเนี่ยไหวอยู่อ่ะเฮียนี่เฮ้ยไหวอยู่เนี่ยมาเยอะสัตว์มันเป็นกระป๋องติดป๋องมาสิแม่กองอีกทีกองเพื่อให้มองสิ